สวัสดีครับกลับมาพบกับ Uncle Gag ลุงกากเลือกเกมเดือนกุมภาลุงได้รับกำลังใจจากผู้ชมมาเพิ่มเติมเชื้อไฟด้วยการกดติดตามช่องลุงเพิ่มขึ้นลุงก็ว่าลุงดีใจมากแล้วมาคลิปแนะนำเกมเดือนมีนาคมเรียกได้ว่าหนักข้อกว่าเดิมคุณผู้ชมที่น่ารักของลุงพร้อมใจกันกดปักตะไคร้ผันตัวจากแค่ดูมาเป็นแฟนช่องลุงกันอย่างล้นหลามโดยไม่ได้นัดหมายมันยิ่งเติมเต็มความรู้สึกชื่นใจจนต้องกล่าวคำว่าขอบคุณครับขอบคุณจริงๆจากกำลังใจที่มีให้ลุงขนาดนี้และหวังว่าจะอยู่เป็นกำลังใจให้ลุงกากคนนี้ไปอีกนานๆนะครับเอาล่ะมาเข้าเรื่องเกมเดือนนี้กันดีกว่าตลอดเดือนมีนาคมที่ผ่านมาลุงค่อนข้างมั่นใจครับว่าหลายคนยังคงเพลิดเพลินกับการล่าแย้และยังคงล่ากันยาวๆไปอีกหลายเดือนนำซ้ำยังมีเกมดีๆในเดือนที่ผ่านมาเนี่ยที่บางคนอาจจะเก็บใส่ไหดองอยู่หลายเกมดองกันให้เค็มไปข้างเลยเช่นเคยเลยนะครับแต่สิ่งที่ลุงพูดเรื่องการดองเกมมันเป็นพฤติกรรมตามธรรมชาติของเผ่าพันธุ์เกมเมอร์อย่างเราๆนี่แหละครับดังนั้นแล้วคงไม่แปลกอะไรถ้าลุงจะหาเกมที่น่าสนใจในเดือนเมษายนมาเพิ่มใส่ในไหดองให้พวกเราอีกจะมีอะไรกันบ้างนั้นก็กด Subscribe ให้เรียบร้อยแล้วไปดูพร้อมๆกันได้เลยครับเปิดเดือนด้วยเกมระดับ Masterpiece ที่ถูกนำมารีมาสเตอร์ให้สวยสง่าสมฐานะผู้ชนะจากหลากหลายเวทีอย่าง The Last of Us Part 2 Remastered คงไม่ต้องสาธยายอะไรมากสำหรับเกมยอดเยี่ยมแห่งปี 2020 จาก The Game Awards แล้วก็เป็นสุดยอดเกมแห่งปีเหมือนกันจากเวที Golden Joystick Awards 2020 หรือแม้กระทั่งข้ามไปรับรางวัลฝั่งญี่ปุ่นที่เป็นเจ้าพ่อผู้ผลิตเกมให้กับโลกใบนี้บนเวที Japan Game Awards ในฐานะรางวัลเกมยอดเยี่ยมยังมีรางวัลอื่นๆที่ถ้าจะให้เล่าทั้งคืนก็คงไม่ได้นอนเอาเป็นว่าถ้ารางวัลทั้งหมดที่ได้ใส่ตู้โชว์ตู้ก็แตกเพราะว่ารางวัลมันเยอะเกินไปครับโดยที่รอบนี้จะเป็นคิวของชาว PC บ้างหลังจากที่ชาว PS5 ได้เล่นรีมาสเตอร์ไปก่อนหน้านี้แล้วครับตั้งแต่วันที่19มกราคมปีที่แล้วนี่เองชาว PC เนี่ยจะได้พบกับความสุดยอดของงานภาพเกมเพลย์และเนื้อเรื่องภาคต่อที่น่าติดตามจนเอาไปสร้างเป็นหนังอย่างที่ทุกคนได้ดูกันตัวเกมเป็นแบบแอคชั่นแอดเวนเจอร์เล่นได้คนเดียวในภาคนี้เนื้อเรื่องจะนำพาเราเข้าสู่การเดินทางของเอลลี่และโจเอลหลังหายนะจากโรคระบาดผ่านไปได้5 ปีเอลลี่และโจเอลก็ได้ตั้งรกรากที่แจ็คสันรัฐไวโอมิงกับชุมชนผู้รอดชีวิตท่ามกลางพยันตรายต่างๆจากเหล่าผู้ติดเชื้อและก็ผู้รอดชีวิตที่นับวันยิ่งต้องหาวิธีดิ้นรนเพื่อความอยู่รอดและเมื่อวันหนึ่งก็เกิดเหตุการณ์ที่ทำให้ความสงบสุขนั้นพังทลายลงบอกเลยตอนลุงเล่นถึงจุดนี้มีแอบช็อกเบาๆเอลลี่จึงต้องออกเดินทางเพื่อทวงความยุติธรรมและจบเรื่องราวทั้งหมดและในภาคนี้ผู้เล่นจะได้รับบทสลับไปมาระหว่างเอลลี่และแอบบี้ออกเดินทางจนเส้นเรื่องเนี่ยเดินมาบรรจบพบกันสิ่งที่เพิ่มเข้ามาในรีมาสเตอร์นี้ได้แก่การพัฒนากราฟิกที่แต่เดิมคือล้ำหน้ามากแล้วในเกมยุคเดียวกันรองรับการเล่นด้วยจอย PlayStation DualSense แบบเต็มรูปแบบด่านที่ถูกตัดออก3ด่านที่ไม่ปรากฏในตัวเกมโหมดการเล่นกีตาร์ได้แบบอิสระตัวละครที่สามารถปลดล็อกได้แล้วก็สกินต่างๆแล้วก็ที่น่าสนใจที่สุดคือโหมดเอาตัวรอดแบบโลกไลท์ที่มีชื่อว่า No Return ซึ่งในการเล่นแต่ละรอบเนี่ยผู้เล่นจะตกอยู่ในสถานการณ์แบบสุ่มโดยเราจะต้องเอาตัวรอดให้ได้นานที่สุดเท่าที่จะทำได้สามารถเล่นเป็นตัวละครที่ถูกปลดล็อกได้มากมายพร้อมกับทักษะเกมเพลย์พิเศษเฉพาะตัวของแต่ละตัวละครสัมผัส The Last of Us Part 2 Remastered ในรสชาติใหม่ได้บน PC ในวันที่3 เมษายนนี้ครับยังคงอยู่กับเกมแนว Action Adventure อีกเกมที่มีชื่อว่า South of Midnight เกมแอคชั่นผจญภัยมุมมองบุคคลที่3แบบผู้เล่นคนเดียวจากทีมผู้พัฒนา Compulsion Games และจัดจำหน่ายโดย Xbox Game Studio เนื้อเรื่องจะพูดถึงเหตุการณ์พายุเฮอริเคนถล่มเมือง Prospero อย่างหนักและตัวเราที่ได้รับบทเป็นเฮเซลที่ถูกดึงเข้าไปในโลกโกธิกแดนใต้เต็มไปด้วยความทรงจำที่มีชีวิตขึ้นมาจริงๆเราต้องออกสำรวจตำนานพื้นบ้านของแดนใต้เพื่อตามหาแม่และปกป้องบ้านเกิดจากหายนะต้องพบกับสิ่งมีชีวิตสุดลึกลับในโลกที่ทั้งหลอนและก็แฟนตาซีสุดๆนั่นทำให้เฮเซลต้องก้าวขึ้นมาเป็นวีเวอร์หรือก็คือผู้ใช้เวทมนต์แห่งสายใยที่สามารถเยียวยาทั้งจิตวิญญาณและความสัมพันธ์ที่แตกร้าวได้และด้วยพลังใหม่นี้เธอจะต้องเผชิญหน้ากับอสูรกายสุดอันตรายค้นหาความลับอันดำมืดของครอบครัวพร้อมกับค้นหาตัวตนที่แท้จริงของตัวเธอเองและถ้าโชคดีเธออาจจะได้พบบ้านที่แท้จริงของตัวเองอีกครั้งตัวเกมแหวกแนวด้วยคัตซีนที่มาในรูปแบบ stop motion และลุงก็ได้กลิ่นอายความเป็นโซลไลท์เบาๆจากเกมนี้ด้วยครับแต่ก็ต้องไปดูอีกทีตอนเล่นจริงว่ามันจะมีความเป็นโซลไลท์ปนอยู่ด้วยหรือเปล่านะสำหรับใครที่ซื้อแบบ Premium Edition นอกจากจะได้รับตัวเกมเต็มแล้วยังจะได้ Digital Art Book Digital Comic Book Original Soundtrack Music Video สารคดีเนี่ยเป็นแบบ Director Cut ด้วยและยังได้เล่น Early Access ก่อนใคร5 วัน
ก็ด้วยความที่จัดจำหน่ายโดย Xbox Game Studio เกมนี้ก็เลยลงให้กับ Xbox Series X และ S แล้วก็ Steam บน PC เกมนี้ลงให้กับ PC Game Pass ด้วยนะเพื่อใครอยากประหยัดออกผจญภัยไปกับ Hazel พร้อมกันในวันที่ 8 เมษายนนี้ครับลุงแนะนำเกมแนวเดียวกันไป2เกมแล้วมาเปลี่ยนดูแนวอื่นกันบ้างครับกับ Commandos Origins เกมแนววางแผนกลยุทธ์แบบเรียลไทม์ของทหารกล้าที่การกลับมาในรอบนี้เนี่ยพัฒนาโดยสตูดิโอฝั่งเยอรมันอย่าง Claymore Game Studios เกมนี้สามารถเล่นคนเดียวก็ได้เล่นโคออฟกับเพื่อนแบบออนไลน์ก็ได้หรือจะนั่งบัญชาการผ่านหน้าจอทีวีเครื่องเดียวกันเลยก็ได้ครับเกมตระกูล Commando นี้มีมาอย่างยาวนานด้วยกัน5ภาคเริ่มตั้งแต่ปี 1998 Command Behind Enemy Lines มาจนถึงภาคล่าสุด Commando Strike Force ในปี 2006 โดยเซตติ้งของทุกภาคจะอิงจากฉากหลังของสงครามโลกครั้งที่ 2 เป็นหลัก Commandos Origin จะพาคุณย้อนกลับไปสู่ยุคทองของเกมวางแผนเรียลไทม์นี่คือช่วงเวลาที่แจ็คโอฮาร่าหรือที่รู้จักกันในนามกรีนเบเล่ได้รวมทีมกับพวกพ้องอีก5คนก่อตั้งหน่วยรบสุดโหดเข้ารับภารกิจที่ไม่มีใครกล้าทำไม่ว่าจะเป็นการบุกจู่โจมสุดระห่ำการก่อวินาศกรรมแบบลับๆหรือภารกิจช่วยเหลือสุดระทึกหน่วยคอมมานโดระดับพักการของคุณซึ่งประกอบไปด้วยกรีนเบเล่แซปเปอร์สไนเปอร์ไดรเวอร์มารีนและก็สปายจะต้องรวมพลังกันใช้ความสามารถทั้งเฉพาะตัวเนี่ยแล้วก็ไหวพริบแบบเหนือชั้นเพื่อทำภารกิจให้สำเร็จเพราะชัยชนะนั้นมันไม่ได้มาง่ายๆครับทุกภารกิจต้องอาศัยแผนการที่เฉียบขาดและการผสมผสานที่ลงตัวระหว่างความเงียบและการทำลายล้างคุณในฐานะผู้เล่นจะนำพาพวกเขาไปสู่ความสำเร็จได้หรือไม่ร่วมวางแผนบัญชาการพร้อมกันบน PlayStation 5 PlayStation 4 Xbox Series X และ S Xbox One และ PC ในวันที่ 9 เมษายนนี้ครับหลายคนอาจจะคุ้นเคยเกมแนว Vampire Survivors กันมาบ้างอย่างน้อยถึงแม้ไม่เคยเล่นลุงก็เชื่อว่าต้องเคยได้ยินกันมาบ้างแหละเกมนี้ที่ลุงเอามาแนะนำก็แนวเดียวกันครับแต่เราไม่ได้สวมบทอัศวินที่เป็นคนเราเล่นเป็นรถครับกับเกม Drive Loop เกมขับรถสุดระห่ำแนวโลกไร้ผสมชูเตอร์พัฒนาโดย Stuntbyte เกมนี้เล่นได้คนเดียวเล่นได้ทั้งจอยแล้วก็คีย์บอร์ดเป็นเกมที่ผสมผสานการเคลื่อนที่อย่างรวดเร็วก็แง่ละมันขับรถไม่ใช่เดินเท้าต้องขับรถไปพร้อมกับการยิงศัตรูแบบเดือดๆเราจะได้รับบทเป็นนักขับรถในทีมโลกล่มสลายฝ่าดวงตีนเหล่าศัตรูสตรีมพังที่มาเป็นเวฟแห่แหนกันมาเหมือนไม่เคยรู้ว่าการคุมกำเนิดเขาทำกันยังไงบุกกันมาแบบไม่มีโอกาสให้เราได้พักวางมือเพื่อแค่ขี้มูกด้วยซ้ำมากันทั้งหมู่บ้านทั้งกิกกี้ตัวเล็กตัวน้อยตัวกลางๆที่มีเกราะไปจนถึงบอสตัวใหญ่ยักษ์ดักรอทับเราอยู่ตรงกลางสี่แยกตัวเกมมีฟีเจอร์อัปเกรดยานพาหนะเสริมแกร่งซึ่งเราต้องตามหาทีมช่างเรือนๆแต่เชี่ยวชาญการอัปเกรดรถและอาวุธมาเป็นพวกและตามเก็บอะไหล่รถเพื่อปลดล็อกอาวุธสุดโหดใหม่ๆแผนที่ในเกมก็ไม่ใช่เล่นๆเพราะว่าได้แรงบันดาลใจมาจากโลกจริงไม่ว่าจะเป็นฉากหลังที่ล่มสลายของเมืองเบอร์ลินไปจนถึงถนนที่พังยับในปารีสที่เต็มไปด้วยอันตรายในทุกรอบที่เราลงสนามเกมนี้ไม่ใช่สักแต่ยิงยัดเข้าไปส่งเด็ดๆแต่มันต้องใช้กลิ่นสักหน่อยด้วยเราต้องมีการวางแผนตอนจะใช้อาวุธต่างๆให้ถูกจังหวะเวลาและวางแผนในการใช้สกิลต่างๆของตัวรถเราเช่นกันเพื่อต่อสู้กับบอสให้ได้ประสิทธิภาพสูงสุดในการเอาตัวรอดไม่ว่าจะเป็นจำนวนครั้งในการใช้อาวุธหรือว่าการดริฟต์หลบเกมนี้ไม่มีคำว่าพักครับดิฟให้ล้อไหม้ยิงให้ระเบิดอัปเกรดรถคู่ใจติดอาวุธหนักแล้วออกไปไล่กวิดศัตรูพร้อมกันบน PC ผ่าน Steam ในวันที่ 9 เมษายนนี้ตัวเกมมีเดโมให้โหลดมาลองเล่นก่อนตัดสินใจซื้อได้ด้วยนะจ๊ะเกมต่อไปเป็นแนวที่ลุงชอบเป็นการส่วนตัวและเชื่อว่าหลายๆคนก็ชอบเช่นกันครับ Mandragora Whisper of the Witch Tree หรือเรียกสั้นๆว่า Mandragora เกมเดินลุยด้านข้างแบบ Side Scrolling Action RPG ที่มีส่วนผสมระหว่าง Metroidvania และ Soul-like เข้าด้วยกันด้วยธีม Dark Fantasy มาในงานภาพแบบ 2.5D มีมิติถ้านึกไม่ออกให้นึกถึง Bloodstained Ritual of the Night นั่นแหละครับงานภาพแนวทางเดียวกันเลยเกมนี้เป็นเกมผู้เล่นคนเดียวพัฒนาโดย Primal Game Studio เนื้อเรื่องจะพูดถึงเหล่ามวลมนุษยชาติที่ได้ยอมจำนนต่อบรรดาอสูรร้ายและเหล่าแวมไพร์บนเกาะที่มีชื่อว่าเบรเออร์เหล่าผู้คนแห่งเฟลดูมต้องหลบซ่อนตัวอยู่หลังกำแพงอิฐและป้อมไม้ที่สร้างขึ้นโดยผู้นำของพวกเขาความสุขความรื่นรมที่เคยมีกลายเป็นอัญมณีล้ำค่าที่อยู่ไกลเกินเอื้อมสำหรับคนทั่วไปและแน่นอนโลกที่เต็มไปด้วยอสูรร้ายแบบนี้มันไม่ใช่โลกที่น่าอยู่ที่เคยให้สัญญากันเอาไว้การย่างเท้าเข้าสู่รัตติการเป็นทางเดียวที่จะทวงคืนสิ่งที่ควรมีของมนุษย์กลับคืนมาเราจึงต้องออกเดินทางถือโคมไฟแห่งแม่มดในตำนานและก้าวเท้าเข้าสู่มิติลี้ลับเพื่อพบเจอกับโลกที่เสื่อมสลายและกำลังกลายเป็นเหยื่อของพลังทำลายล้างจากอสูรร้ายอย่างช้าๆพร้อมกับต้องเผชิญหน้ากับเหล่าบอสอสูรอันน่าสะพรึงกลัวเราจะพบเจอหลากหลายสิ่งระหว่างการเดินทางครั้งนี้ไม่ว่าจะทั้งมิตรหรือศัตรูพร้อมทั้งต้องตัดสินใจในทางเลือกอันโหดร้าย
ท่ามกลางเรื่องราวดำมืดและชวนดิ่งลึกจากปลายปากกาของไบรอันมิโซดะนักเขียนผู้อยู่เบื้องหลังเกม Vampire The Masquerade Bloodlines นอกจากนี้ในตัวเกมยังมีระบบคลาสให้เลือกหลากหลายตั้งแต่นักรบไปจนถึงนักเวทมีระบบพัฒนาตัวละครด้วยกันเลเวลอัพพัฒนาค่าสแตทเหมือนเกมในตระกูลโซลเลยระบบ Talent Tree ที่สามารถเลือกเส้นทางอัปเกรดสกิลรวมไปถึงการอัปเกรดอาวุธให้กลายเป็นอาวุธสุดทรงพลังที่ช่วยให้ตัวเราดับชีวิตศัตรูได้เร็วขึ้นก่อนที่จะกลายเป็นเราที่ดับศูนย์แทนไหนๆก็ผสมแนวโซลผู้พัฒนาก็เลยมีระบบ New Game Plus เพิ่มมาให้ด้วยเผื่อใครอยากจะท้าทายขีดจำกัดของตัวเองก็ไปลอง New Game Plus ดูตัวเกมจะลงให้กับ PlayStation 5 Xbox Series X และ S และ PC ในวันที่ 17 เมษายนครับอีกเกมในแนวทางคล้ายๆกันแต่เกมนี้ไม่มืดมนหม่นหมองเหมือนเกมที่แล้วครับกับ Rusty Rabbit เกมแอคชั่นแพลตฟอร์มเมอร์งานภาพ 2D นะครับแบบผู้เล่นคนเดียวที่มีรูปแบบการเล่นในแนว Metroidvania พัฒนาโดย Nitro Plus บริษัทผลิตเกมสัญชาติญี่ปุ่นแต่จัดจำหน่ายโดย NetEase ค่ายเกมยักษ์ใหญ่ของจีนที่หลายคนรู้จักดีเรื่องราวจะพูดถึงยุคโลกล่มสลายอีกแล้วมันล่มสลายกันทุกเกมเลยเว้ยเฮ้ยเอาเป็นว่าต่างออกไปนิดหน่อยกันละกันเพราะการล่มสลายนี้เกิดจากการที่มนุษย์ทิ้งถิ่นฐานไปนานแสนนานละเมื่อเวลาผ่านไปโลกก็เข้าสู่ยุคน้ำแข็งอีกครั้งและผู้ที่เข้ามาสืบทอดถิ่นฐานแห่งนี้แทนมนุษย์ก็คือกระต่ายครับใช่ครับกระต่ายตัวเล็กๆขนปุยๆน่ารักที่มี2หูยาวๆนั่นแหละครับโดยอารยธรรมของกระต่ายที่วิวัฒนาการสูงขึ้นมาเนี้ยได้เริ่มภารกิจฟื้นฟูเทคโนโลยีของมนุษย์ที่อยู่ภายใต้ซากปรักหักพังที่เรียกกันว่าภูเขาหมอกควันหรือ Smoke Stack Mountain พวกชาวชุมชนขนปุยเหล่านี้เคยเรียกมนุษย์ว่ายักษ์จากอดีตและคิดว่าหนังสือปีเตอร์แรบบิทคือคัมภีร์และใครก็ตามที่กล้าออกค้นหาขุดเจาะลึกลงไปในดินแดนลึกลับนี้จะถูกเรียกว่านักขุดสนิมส่วนพระเอกของเราก็คือลุงกระต่ายแก่ๆที่ชื่อสแตมป์ซึ่งตาลุงเนี่ยก็หารายได้จากการขุดและสำรวจนี่แหละอยู่มาวันหนึ่งระหว่างทางกลับจากการขุดเจาะใต้ภูเขาหมอกควันลุงสแตมป์ก็ได้พบกับทีมขุดสนิมที่ชื่อว่า BBs และตัดสินใจเข้าร่วมภารกิจเพื่อขุดลึกลงไปในภูเขาหมอกควันที่มีเป้าหมายในการตามหาสมบัติอันลึกลับที่ซ่อนอยู่และตัวลุงสแตมป์เองก็ได้ค้นพบข้อมูลเกี่ยวกับลูกสาวที่ห่างหายกันไปนานซึ่งทำให้ลุงสแตมป์รู้ว่าลูกสาวกำลังเผชิญกับอันตรายและจะต้องออกไปค้นหาความจริงที่ซ่อนอยู่เกี่ยวกับโลกที่เขาเคยเชื่อตัวเกมเป็นแนวแอคชั่นที่มีความรวดเร็วว่องไวเจาะทะลวงลึกลงไปใต้โลกเพื่อค้นหาสมบัติล้ำค่าที่รอเราอยู่พร้อมทั้งระบบกึ่ง RPG ที่ตัวเราสามารถอัปเกรดอาวุธและทักษะสกิลของลุงสแตมป์ให้แข็งแกร่งขึ้นเพื่อพร้อมเผชิญหน้าศัตรูต่างๆและบอสที่รอเราอยู่ครับออกเดินทางขุดสนิมค้นหาสมบัติลับไปพร้อมกับลุงสแตมป์ได้บน PlayStation 5 Nintendo Switch และ PC ในวันที่ 17 เมษายนครับเกมต่อไปเรียกได้ว่าเป็นเกมไฮไลท์ประจำเดือนนี้ได้เลยกับการกลับมาของเหล่าหมาป่าในภาคใหม่ของอีกหนึ่งเกมต่อสู้ในตำนานอย่าง Fatal Fury City of the Wolves ซึ่งห่างหายจากภาคแรกที่ลุงก็คิดว่าไม่คิดจะทำภาคต่อแล้วอะอย่าง Galo Mark of the Wolf ถึง 26 ปีเลยนะแฟรนไชส์เกมตระกูล Fatal Fury หรือ Galo Densetsu นั้นเปิดตัวครั้งแรกในปี 1991 ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นยุครุ่งเรืองของเกมแนวไฟติ้งที่นำทัพด้วย Street Fighter 2 The World Warrior ลุงเองนั่งหยอดตู้เล่นตามห้างเป็นวันๆเรียกว่าติดงอมแงมและ Fatal Fury ก็เป็นอีกหนึ่งเกมคู่บุญของค่าย SNK ที่แข่งขันตีคู่ขี้สูสีมากับ Capcom มาอย่างยาวนานครับตัวเกมตระกูลนี้ก็ออกมาอีกหลายภาคจนเดินทางมาถึงภาค Galo Mark of the Wolves ในปี 1999 ซึ่งลุงคิดว่าเป็นอีกหนึ่งเกมต่อสู้ที่มีระบบการเล่นและความสมดุลที่สุดยอดมากๆระดับขึ้นหิ้งได้เลยและเป็นเกมไฟติ้งแทบจะสุดท้ายแล้วมั้งที่เป็นการปิดยุคทองของเครื่องเกม Neo Geo และเกมตระกูลนี้ได้สร้างตัวละครไอคอนที่นักเล่นเกมทั่วโลกรู้จักกันเป็นอย่างดีนั่นคือเทอร์รี่โบการ์ดและก็ไมชิรานุยซึ่งปัจจุบันก็ไปแจมกับ Capcom ใน Street Fighter 6 เป็นที่เรียบร้อยแล้วการกลับมาครั้งนี้ใน Fatal Fury City of the Wolves ก็ได้มีการเพิ่มระบบใหม่ๆเข้ามาให้ทันยุคทันสมัยของเกมไฟติ้งในยุคปัจจุบันครับมีระบบ Rev System เพิ่มเข้ามาโดยเมื่อเกรด SPG หรือ Selective Potential Gear ของเราเริ่มทำงานเราจะสามารถใช้ท่าต่างๆได้เช่น Rev Arch Rev Axel Rev Guard และ Rev Bows ซึ่งทำให้ความตื่นเต้นในการต่อสู้เนี่ยเหนือชั้นไปอีกระดับเพิ่มระบบ Two Control Schemes เพื่อให้เหล่านักสู้ทั้งหน้าเก่าหน้าใหม่ใช้การควบคุมที่ตนเองถนัดโดยมือเก่าประสบการณ์ก็สามารถโยกคันโยกบังคับทิศทางการออกท่าต่างๆได้เหมือนเล่นเกมตู้อาร์เคดปกติด้วยระบบ Arcade Style ส่วนผู้เล่นหน้าใหม่สามารถใช้ Smart Style ปุ่มเดียวก็เสียวได้ด้วยการกดเพียงปุ่มเดียวก็สามารถออกท่าไม้ตายหรือคอมโบได้ทันทีเลยเช่นกันใครถนัดแบบไหนไม่ว่ากันเพราะวัดระดับชั้นด้วยฝีมือครับนอกจากนี้ยังมีโหมด Single Player RPG ที่เรียกว่า Episodes of South Town
ซึ่งผู้เล่นสามารถบุกตะลุยโชว์ทักษะการต่อสู้ในเมืองเซาท์ทาวน์เราจะได้สู้กับนักสู้ผู้ท้าชิงต่างๆเพื่อเก็บค่าประสบการณ์หรือ XP รวมไปถึงรางวัลอื่นๆเพื่อเลเวลอัพตัวละครและสร้างทักษะการต่อสู้ที่หลากหลายเพื่อกลายเป็นตำนานและราชานักสู้แห่งเมืองเซาท์ทาวน์หากใครอยากเล่นโหมดนี้อันดับแรกต้องต่อเน็ตและอัปเดตตัวเกมก่อนนะนอกจากนี้ยังนำเหล่าตัวละครนักสู้กลับมาให้ผู้เล่นได้เลือกสู้อย่างมากมายมีตัวละครที่สามารถเลือกเล่นได้ในชุดแรก22ตัวโดยจะแบ่งเป็นตัวละครที่คุ้นหน้าคุ้นตากันในซีรีส์17ตัวและตัวละครจาก DLC ในซีซั่นพาสรอบแรกอีก5ตัวละครตัวเกมได้เปิด Open Beta ไปแล้วเมื่อ20กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาตอนนี้ตัวเกมเต็มก็ใกล้คลอดเต็มทีใครที่ซื้อ Special Edition ก็จะได้รับตัวเกมเต็มแล้วก็ซีซั่นพาสรอบแรกไปเลยแถมยังได้ตัวละคร DLC ที่จะทยอยเพิ่มเข้ามาให้ด้วยซึ่งได้แก่แอนดี้โบการ์ดน้องชายของเทอร์รี่เคนตัวละครที่ใครก็ต้องรู้จักจากซีรีส์ Street Fighter โจฮิกาชิเพื่อนรักของ2พี่น้องตระกูลโบการ์ดชุนลีอีกหนึ่งตัวละครหญิงที่เป็นไอคอนหลักจากเกม Street Fighter และในโลกแห่งเกมมิสเตอร์บิ๊กบอสใหญ่จากซีรีส์ Art of Fighting ภาคแรกถ้าไม่นับบอสรับมิสเตอร์คาราเต้นะและถ้าใครพรีออเดอร์ก็จะได้รับสิทธิ์ Early Access เล่นก่อนชาวบ้าน3วันพร้อมกับชุดคอสตูมคลาสสิกของเทอร์รี่ใครที่เลือดนักสู้ในตัวกำลังระอุและพร้อมจะเลฟต์อัพก็ขัดจอรอโยกจอยพร้อมกันได้บน PlayStation 5 PlayStation 4 Xbox Series X และ S และก็ PC ในวันที่ 21 เมษายนนี้ครับตั้งแต่ต้นเดือนมาไม่เกมแอคชั่นกับไฟติ้งรัวๆเลยลุงนึกว่าจะไม่มี RPG หลุดเข้ามาบ้างซะแล้วแต่ก็มีครับกับเกม Clair Obscure Expedition 33 เกมแนว RPG Turn Based แบบผู้เล่นคนเดียวพัฒนาโดย Sandfall Interaction และจัดจำหน่ายโดย Kepler Interaction เกมนี้ยานทิพย์ของลุงสัมผัสได้ถึงเนื้อเรื่องที่แปลกแหวกแนวน่าค้นหาตัวเกมได้รับแรงบันดาลใจมาจากทางฝรั่งเศสในยุคเบลพ็อกโดยทุกๆปีเนี่ยจะมีจิตรกรหญิงนางหนึ่งตื่นขึ้นมาวาดภาพบนรูปสลักหินของนางภาพวาดนั้นเป็นรูปตัวเลขอาถรรพ์และใครก็ตามที่มีอายุเท่าตัวเลขที่นางวาดจะสลายกลายเป็นควันจางหายไปตัวเลขที่นางตื่นขึ้นมาวาดนั้นจะลดลงเรื่อยๆในทุกๆปีนั่นคือสาเหตุที่มีคนหายไปมากขึ้นเรื่อยๆในทุกๆปีที่ผ่านไปและตอนนี้นางกำลังตื่นขึ้นมาวาดเลข33ในวันพรุ่งนี้และเราต้องออกเดินทางไปทำภารกิจสุดท้ายนั่นคือการกำจัดจิตรกรหญิงคนนี้ไม่ให้นางได้วาดภาพแห่งความตายได้อีกต่อไปแล้วเราซึ่งเป็นกลุ่มนักเดินทางไปทำภารกิจนี้ถูกขนานนามว่า Expedition 33 ตัวเกมเป็น RPG Turn Based รูปแบบใหม่ที่มีกลไกแบบ Real Time มีความเฉพาะตัวทำให้การต่อสู้สมจริงและน่าติดตามมากกว่าที่เคยสร้างทักษะเฉพาะตัวของนักเดินทางที่เหมาะกับรูปแบบการเล่นของเราด้วยอุปกรณ์ค่าสถานะสกิลและการรวมพลังของตัวละครเปิดมิติใหม่แห่งการต่อสู้สุดมันด้วยการหลบหลีกปัดป้องและตอบโต้แบบ Real Timeใช้คอมโบต่อเนื่องโดยฝึกฝนจังหวะในการต่อสู้และเล็งเป้าหมายไปที่จุดอ่อนของศัตรูด้วยระบบเล็งเป้าแบบอิสระเราจะได้สำรวจอาณาจักรอันสวยงามน่าหลงไหลและอีกในหนึ่งก็ดูเวิ้งว้างและน่ากลัวซึ่งเต็มไปด้วยศัตรูเหนือจินตนาการท่องไปในภูมิประเทศสุดตระการตาตั้งแต่เกาะวิเซเจสไปจนถึงสมรภูมิที่ถูกลืมค้นพบความลับต่างๆและภารกิจที่ซ่อนอยู่ตลอดการเดินทางค้นหาพันธมิตรแห่งโชคลาภจากสิ่งมีชีวิตในตำนานเข้าร่วมกับเหล่าสหายพิเศษและค้นพบพื้นที่ลับบนแผนที่โลกร่วมทำภารกิจสุดอันตรายเพื่อทำลายวัฏจักรแห่งความตายของจิตรกรหญิงนางนี้ใครที่ชื่นชอบระบบการเล่นแบบ JRPG แต่งานภาพและกราฟิกไปทางยุโรปแบบแหวกขนบเหมือนในเกมนี้ก็ไปลองเดินทางด้วยกันได้บน PlayStation 5 Xbox Series X และ S และบน PC ในวันที่ 24 เมษายนนี้ครับเมื่อความคลาสสิกของเกมแนว RTS หรือ Real Time Strategy มาบรรจบพบกับความทันสมัยของงานภาพในยุคปัจจุบันทำให้เกิดเกมนี้ที่มีชื่อว่า Tempest Rising เกมที่ได้รับแรงบันดาลใจจากเกม RTS ในยุค 90 ถึงยุค 2000 ก็ไม่แปลกใจเลยที่เมื่อลุงเห็นเกมนี้แล้วก็จะทำให้หวนนึกถึงวันเก่าๆที่งดงามของ Red Alert เกมนี้พัฒนาโดย Slipgate Ironworks สามารถเล่นคนเดียวก็ได้หรือจะเล่นแบบ PVP ก็ได้เช่นกันเกมนี้มีฉากหลังอยู่ในสมรภูมิการรบของโลกยุคปัจจุบันโดยไม่ได้อ้างอิงจากประวัติศาสตร์โลกแต่เป็นประวัติศาสตร์ทางเลือกพูดง่ายๆคือประวัติศาสตร์สมมุตินั่นแหละจะมีฝ่ายให้เราเลือกเล่นได้3ฝ่ายซึ่งแต่ละฝ่ายก็มีแนวทางในการรบหน่วยรบยานเกราะและระบบเศรษฐกิจเฉพาะตัวที่เป็นของตัวเองเราจะเลือกเล่นเป็นฝ่ายไหนก็ได้เพราะสุดท้ายมันก็วัดกันที่กลยุทธ์และกึ๋นของผู้เล่นแถมยังมีระบบตัวเลือกปรับแต่งเกมเพลย์ตามสไตล์ตัวเองเพื่อให้ผู้เล่นเข้าถึงการเล่นในรูปแบบของตัวเองไม่ว่าจะเป็นโหมดเล่นคนเดียวหรือเล่นหลายคนแบบมัลติเพลเยอร์ก็ได้หรือจะสร้างคัสตอมขึ้นมาเล่นกันเองในแบบสเคิร์มิช
ตัวเกมมีระบบแรงค์จัดอันดับเพื่อวัดฝีมือการวางแผนด้วยนะตัวเกมเนี่ยจะให้เรารับบทเป็นผู้บัญชาการกองทัพโดยเราจะเลือกเป็นฝ่าย Global Defense Forces หรือว่า GDF หน่วยรบสุดไฮเทคเคลื่อนที่เร็วและเน้นรักษาสันติภาพหรือว่าเราจะเลือกเข้าร่วมกับฝั่ง Tempest Dynasty ฝ่ายที่มาพร้อมกับพลังทำลายล้างแบบวินาศสันตโลแต่ต้องดิ้นรนเอาตัวรอดสุดชีวิตเกมนี้มี2แคมเปญเดือดๆรวม11ภารกิจให้คุณปรับแต่งกองทัพตามสไตล์ตัวเองในแต่ละภารกิจทั้ง2ฝ่ายต่างแย่งชิงและพยายามเข้าใจถึงที่มาของเถาวัลย์ Tempest ปริศนาแต่ก็เป็นสิ่งที่สามารถแสวงหาประโยชน์จากมันได้เช่นเดียวกันและมันก็กำลังเติบโตลุกลามไปทั่วโลกอีกทั้งยังมีภัยร้ายที่ซ่อนตัวอยู่ในเงามืดรอคุณอยู่เมื่อความลับปุ่มหลังของ Tempest ถูกเปิดเผยถ้าอยากรู้ว่าความลับนั้นมันคืออะไรเราคงทำอย่างอื่นไม่ได้นอกจากต้องไปเล่นเอาเองใครชอบเกมแนว Real Time Strategy โหยหาความรู้สึกคลาสสิกเก่าๆก็ไปลิ้มลองกันได้ตัวเกมจะลงให้กับ PC ในวันที่24เมษายนครับเดินทางมาถึงเกมสุดท้ายสไตล์ญี่ปุ่นจ๋าในเดือนเมษาที่สุดแสนจะร้อนตับแตกกับเกมยาชา Legends of the Demon Blade เกมแนวโลกไลค์แฮกแอนด์สแลชที่มีความเป็นแอคชั่น RPG ผสมกับความแฟนตาซีอยู่ด้วยเป็นเกมผู้เล่นคนเดียวที่พัฒนาโดย Seven Quark ต้องบอกเลยว่าแค่เห็นงานภาพสไตล์ญี่ปุ่นแบบนี้ลุงก็อยากจะลองหยิบจับมาเล่นในทันทีลุงละชอบจริงๆแนวญี่ปุ่นเนี่ยตัวเกมจะพาเราย้อนไปยุคเอโดะของญี่ปุ่นดวลดาบซัดปีศาจท่ามกลางบรรยากาศญี่ปุ่นแท้ๆพร้อมคอมโบสุดลื่นไหลเนื้อเรื่องของเกมจะเกี่ยวกับตำนานการล่มสลายของสมดุลระหว่างมนุษย์กับปีศาจซึ่งครั้งหนึ่งมนุษย์และปีศาจเคยอยู่ร่วมกันได้แม้จะมีปัญหากระทบกระทั่งกันบ้างเหมือนลิ้นกับฟันแต่ทั้งสองฝ่ายก็อดกลั้นพยายามรักษาสันติภาพเอาไว้จนกระทั่งวันหนึ่งจิ้งจอก9หางจอมราชันแห่งปีศาจได้ตื่นขึ้นมามันทำการรวบรวมกองทัพปีศาจเพื่อสร้างหายนะไปทั่วโลกมนุษย์คืออะไรที่มันดูเป็นปีศาจชั่วร้ายลุงก็ไม่เข้าใจว่าทำไมมันต้องเป็นจิ้งจอก9หางเป็นจิ้งจอก2หางได้ไหมจะได้ขอหวยและตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะต้องออกเดินทางบุกตะลุยโลกสุดโกลาหลเผชิญหน้ากับปีศาจที่ด่าหน้ากันเข้ามานับไม่ถ้วนและตามหาหนทางกอบกู้สันติภาพระหว่างมนุษย์และปีศาจให้กลับคืนมาโดยความเป็นโลกไลค์ทำให้เล่นกี่รอบก็ไม่เบื่อเพราะมันมีเรื่องราวให้เลือกหลากหลายเส้นทางเราสามารถเลือกตัวละครที่จะเล่นได้โดยจะมีชิงโงเระนินจาอมตะฟาดฟันดะสับศัตรูเละเป็นกล้วยด้วยดาบคาตานะหรือจะเป็นซาร่าทูตปีศาจที่บาดและกรีดแผลศัตรูด้วยดาบคู่สุดแสนรวดเร็วพลิ้วไหวหรือทาเคโทร่าซามูไรอสูรจู่โจมเข้าใส่ศัตรูด้วยธนูคู่ใจแม่พี่เสือเนี่ยลุงเข้าใจว่ามันจะต้องออกไปทางกระบองแล้วนะเป็นธนูเฉยเลยก็เลยทำให้มันดูเป็นเสือหวานนิดๆแต่ละตัวละครมีสไตล์การต่อสู้ที่แตกต่างกันสุดขั้วผู้เล่นจะได้ศึกษาอาวุธลับของแต่ละตัวละครไปพร้อมกับปลดล็อกเรื่องราวของแต่ละคนและสัมผัสโลกอันกว้างใหญ่ที่เต็มไปด้วยเส้นทางให้สำรวจเกมนี้มีแอคชั่นที่สุดอลังการที่มาพร้อมกับการฟาดฟันศัตรูด้วยดาบปีศาจรวมพลังอาวุธสุดเทพสะสมโซออบกว่า100แบบที่จะมอบพลังปริศนาและรับพรวิเศษจากศาลเจ้าแมวเหมียวระหว่างการเดินทางนอกจากเราจะสามารถเก็บไอเทมเพื่อปลดล็อกอาวุธแล้วเรายังสามารถเก็บไอเทมเพื่อปลดล็อกสูตรอาหารเพื่อใช้ในการเติมพลังและออกเดินทางลุยต่อแล้วก็ใช่ว่าจะขึ้นชื่อว่าเป็นปีศาจก็จะเลวร้ายไปซะทั้งหมดมันยังมีปีศาจจิตใจดีที่จัดงานเทศกาลลับๆในมิติปริศนาเพื่อรอมอบรางวัลสุดล้ำค่าให้แก่เราเอาไปใช้ประจนภัยได้อีกด้วยนอกจากนี้ยังมีพื้นที่ลับที่รอเราไปค้นหาอยู่อีกเพียบปลดล็อกด่านสุดโหดที่ต้องใช้ฝีมือที่ฝึกฝนมาแบบทุ่มสุดตัวใครชอบแนวโลกไลท์ฟันแหลกยับแบบแฮกแอนด์สแลชในธีมญี่ปุ่นสวยๆไม่ควรพลาดที่จะลองตัวเกมลงให้กับทุกแพลตฟอร์มไม่ว่าจะเป็น PlayStation 5 PlayStation 4 Xbox Series Nintendo Switch และ PC ในวันที่24เมษายนครับลุงต้องบอกว่าเดือนเมษาเหมือนทำบุญมาน้อยเกมออกน้อยกว่าเดือนมีนาอยู่พอสมควรแต่ก็ใช่ว่าจะไม่มีเกมน่าสนใจเลยแล้วก็เนี่ยลุงเลยคัดเกมที่ลุงคิดว่าน่าสนใจจริงๆมาแนะนำให้พวกเราเลือกไปดองกันซึ่งจริงๆมันก็มีเกมเยอะกว่านี้นะแต่ที่จะออกว่าในเดือนนี้โดยมากมันจะเป็นพวกเกมอินดี้หรือไม่ก็เกมรีมาสเตอร์ที่ลุงคิดว่าหลายๆคนน่ะเคยเล่นมาแล้วซะมากกว่าก็เลยไม่เอามารวมอยู่ในนี้ให้มันเยอะเกินไปก่อนจากกันก็เช่นเคยครับใครที่แอบมองลุงอยู่นะจ๊ะแต่ยังไม่ชอบคลิปของลุงก็แค่แวะมาดูยังไม่ต้องกด Subscribe ก็ได้แต่ถ้าใครที่มีใจให้ลุงชอบลุงเข้าแล้วก็ฝากกด Subscribe เพื่อเป็นการบอกกันเป็นในๆว่าชอบลุงแล้วนะจ๊ะส่วนใครที่หลงรักลุงเข้าเต็มเป่าก็สามารถสมัครสมาชิกมาเข้า Discord พูดคุยกับลุงและเหล่าบรรดาสมาชิกที่น่ารักแล้วเล่นเกมสนุกๆไปด้วยกันได้เลยครับทุกคนในนั้นยินดีต้อนรับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปลุงกากเลือกเกมเดือนหน้าเดือนนี้ลุงขอลาไปก่อนครับบ๊ายบาย